สวัสดีครับผมดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์วันนี้ผมจะมาแชร์ทิปส์ครับเกี่ยวกับวิธีการทำเซลล์มาร์เก็ตติ้งโดยหลักการง่ายๆว่า AIDA ครับAIDA นั้นเป็นหลักการครับใน4ขั้นตอนที่ใช้กันมานานมากแล้วแต่ยังใช้กันอยู่ครับและก็ยังมีผลลัพธ์ที่ดีครับกับการใช้4สเต็ปสำหรับท่านที่ต้องการทำเซลล์มาร์เก็ตติ้งครับทำการตลาดทำการขายนั้นนี่คือ4ขั้นตอนที่เป็นพื้นฐานมากๆและสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ดีครับ4ที่ว่านี้ AIDA A I D A เรามาดูครับตัวแรกครับ A ครับ attention attention ครับเราหมายถึงการที่เราจะต้องสามารถดึงดูดความสนใจของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นด้วยการใช้บิลบอร์ดหน้าร้านหรือแม้กระทั่งในการสนทนางั้นการทำ attention คือช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่จะสามารถทำให้ลูกค้าเป้าหมายของท่านนั้นหยุดที่จะเดินหรือหันมามองป้ายโฆษณาหรือเริ่มที่จะเกิดการถูกท่านสร้างแรงกระตุ้นให้เขานั้นเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากสนใจเขาอยากรู้เขาอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมเขาอยากรู้มากกว่านี้เขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรงั้น attention ครับเป็นการที่สามารถสร้างแรงดึงดูดที่ดีหากไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดนี้ได้ลูกค้าก็จะผ่านท่านไปผ่านโฆษณาผ่านป้ายโฆษณาผ่านหน้าร้านของท่านไปโดยที่ไม่ได้ความสนใจอะไรแล้วก็สูญเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆครับผมเชื่อว่าท่านหลายๆท่านนั้นอาจจะมีโอกาสได้ไปเดินตามศูนย์การค้านะครับยกตัวอย่างเช่นว่าจะเป็นเช่นแพลตินัมนะครับหรือว่าที่ไหนก็ตามที่ก็ขายของเหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านก็เดินผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะอยู่ที่ร้านไหนเพราะดูๆไปมันก็เหมือนกันหมดนอกจากจะเดินจนเบื่อแล้วก็เอาสักร้านเลยกันเดินมันเข้าไปแต่สำหรับบางท่านนั้นท่านจะเคยเห็นว่าเมื่อท่านเข้าไปผ่านร้านบางร้านนะครับท่านจะรู้สึกว่าร้านนี้มันมีอะไรที่ดึงให้ท่านนั้นต้องหยุดเดินครับแล้วหันไปมองหรือไม่หยุดเดินก็ตามก็ต้องเลี้ยวเข้าไปมองแล้วเริ่มมองหาในร้านครับว่ามันน่าสนใจตรงไหนนั่นแหละครับคือร้านนั้นสามารถที่จะสร้าง attention หรือสร้างแรงดึงดูดความสนใจให้ท่านหันไปมองได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นบนบิลบอร์ดครับบนป้ายโฆษณาที่อยู่2ข้างทางเมื่อท่านขับรถไปท่านก็จะมีโอกาสเห็นครับเช่นบนทางด่วนนะครับที่ป้ายตลอดทางท่านก็จะให้ความสนใจกับการขับรถจนกว่าท่านจะเห็นอะไรบางอย่างที่ดึงดูดท่านนั้นต้องหันไปมองครับเลี้ยวไปมองไอ้ป้ายโฆษณาเหล่านั้นเพราะมันมีบางอย่างที่ดึงดูดท่านให้ท่านหันไปมองเพราะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถที่จะดึงดูดให้ลูกค้าหันมามองหรือเกิดความรู้สึกว่าฉันอยากรู้มากขึ้นแล้วก็เขาก็แค่เดินผ่านไปและก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะขั้นตอนแรกครับ attention ลองมองดูตัวเองครับว่าวันนี้ในการทำการตลาดในการทำการขายของท่านนั้นท่านได้สร้างแรงดึงดูดอะไรกับลูกค้าแล้วหรือยังหรือแค่ทำไปตามเทมเพลตนะครับหรือทำตามแบบทั่วๆไปที่เขาทำกันใครจัดร้านยังไงท่านก็จัดร้านเหมือนกันใครวางป้ายโฆษณายังไงท่านก็วางเหมือนกันทำโฆษณาแบบไหนท่านก็ทำเหมือนกันนี่มันเหมือนกันหมดไม่เกิดความแตกต่างไม่มีอะไรที่สะกิดใจหรือสะกิดให้ท่านนั้นหันไปมองได้แล้วก็ท่านก็จะเดินผ่านไปอันเช่นเดียวกันถ้าท่านไม่สามารถทำกับลูกค้าท่านได้ลูกค้าท่านก็เดินผ่านไปเฉยๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับกลับไปสำรวจดูครับว่าขั้นตอนแรก attention ท่านสามารถดึงดูดลูกค้าของท่านได้แล้วหรือยังไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาโลโก้สัญลักษณ์คำพูดการจัดหน้าร้านต่างๆแม้กระทั่งตัวสินค้าเองก็ตามลองดูก่อนนะครับท่านบางครั้งครับก็จะใช้วิธีการที่เขาจะเคยเห็นนะครับบางร้านที่เขาจะขายเสื้อผ้าก็จะเอาตุ๊กตาหุ่นนะครับที่มีการใส่เสื้อผ้าที่มันดูฉูดฉาดและทำให้คนเดินผ่านนั้นหยุดหันมามองสิ่งสำคัญก็คือเขาไม่ต้องการจะขายชุดนั้นหรอกครับแต่สร้างวิธีการอย่างไรให้คนนั้นหยุดแล้วหันมาดูแม้กระทั่งการใช้สีในการตกแต่งร้านถ้าร้านแถวๆนั้นเรียงกันอยู่เป็นพืชเลยเราใช้สีพื้นๆสีขาวทั่วไปก็จะใช้สีแดงสีชมพูสีดำสีฟ้าสีเขียวอะไรก็ได้รู้สึกว่าร้านนี้มีอะไรที่แตกต่างนั่นคือการสร้างความแตกต่าง
รือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการใช้ป้ายโฆษณาแล้วเราก็สิ่งที่ดึงดูดได้ดีที่สุดครับฟรีเซลล์โอกาสพิเศษจำนวนจำกัดเหล่านี้ครับที่ดึงดูดท่านได้และเช่นเดียวกันครับวันนี้ท่านได้เริ่มทำกับลูกค้าแล้วหรือยังขั้นตอนแรกครับ attraction ครับหรือ attention ดึงดูดเขาให้ได้ครับหรือแม้กระทั่งการสนทนาเมื่อท่านจะเริ่มเปิดการขายหรือท่านได้มีโอกาสได้เจอกับใครถ้าขั้นตอนแรกท่านไม่สามารถที่จะดึงดูดให้เขานั้นอยากคุยกับท่านต่อได้แล้วเราก็เขาก็จะเดินจากไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับ attention ตัวแรกครับสเต็ปสำคัญสู่การขายตัวที่2ครับตัว I ครับ interestนะครับก็คือการที่เมื่อขั้นตอนแรกลูกค้าหยุดยืนดูให้ความสนใจแล้วเราจะต้องใช้ขั้นตอนที่2คือการให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับให้เขานั้นมีความรู้สึกต่อเนื่องเมื่อสักครู่ถูกดึงดูดให้หยุดแล้วรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะน่าสนใจงั้นขั้นตอนนี้ครับคือขั้นตอนท่านต้องให้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มให้ประโยชน์เพิ่มให้เขารู้ว่าไอ้ที่เขาหยุดยืนดูนั้นเขาจะได้ประโยชน์อะไรหากเขาซื้อสินค้าตัวนี้หรือสินค้าหรือบริการที่ท่านพยายามจะนำเสนออยู่นั้นแก้ปัญหาอะไรเขาได้บ้างให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับโดยวิเคราะห์ข้อมูลสั้นๆง่ายๆแต่สามารถดึงให้ความสนใจนั้นยังอยู่อย่างต่อเนื่องและนั่นแหละครับคือการสร้าง interest ก็คือให้เขาเกิดความรู้สึกสนใจอย่างต่อเนื่องโดยที่เรานั้นมักจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของตัวสินค้าหรือบริการแต่เราใช้เวลาสั้นๆตรงนี้ครับในการที่จะบอกเขาว่าประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการใช้สินค้าหรือบริการของเรานั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นครับจากขั้นตอนแรกเมื่อหยุดดึงดูดความสนใจของเขาทำให้เขาหยุดยืนฟังอ่านหรือดูให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเขารู้สึกว่ามันน่าสนใจใช่นะครับนั่นคือขั้นตอนของการสร้าง interest ก่อนที่ไปถึงขั้นตอนต่อไปครับและขั้นตอนต่อไปครับตัว D ครับ desire คือสร้างแรงปรารถนาครับถ้าในขั้นตอนที่1เราดึงดูดให้เขาหยุดแล้วขั้นตอนที่2เราให้ข้อมูลที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับขั้นตอนที่3ครับก็คือพยายามที่จะสร้างแรงปรารถนาให้เขารู้สึกว่าฉันอยากได้ฉันอยากมีฉันอยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้ายกตัวอย่างง่ายๆครับเมื่อท่านเคยเห็นป้ายโฆษณาของเกี่ยวกับสถาบันหรือว่าสถานที่ที่ให้บริการลดความอ้วนเขาใช้วิธีการใช้ภาพ before after ที่ใช้ในแบบหรือนางแบบที่อ้วนๆนะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นลดลงไปได้กี่สิบกิโลเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าใช่ฉันก็อยากผอมแบบนั้นอยากหุ่นดีแบบนั้นเช่นเดียวกันการสร้าง desire นั้นเป็นการทำให้เขานั้นจุดแรงปรารถนาพยายามสปาร์คให้เขารู้สึกว่าใช่ไม่ใช่แค่ benefit ที่ดีเพราะ benefit นั้นเรากำลังพูดถึงการใช้ความคิดในการตัดสินใจแต่ในการสร้าง desire นั้นเรากำลังสร้างแรงปรารถนาการสร้างอารมณ์ร่วมให้เขานั้นเกิดความรู้สึกว่าใช่ฉันอยากได้ใช่ฉันอยากใช้ใช่ฉันอยากมีนั่นคือการสร้าง desire ก่อนจะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับและขั้นตอนสุดท้ายครับหลังจากท่านสามารถที่จะหยุดเขานะครับให้เขารู้สึกว่าเขาถูกดึงดูดหันมามองเริ่มหันมาสนใจแล้วเริ่มได้รับข้อมูลจากท่านมากขึ้นจนเขามีความรู้สึกว่าเขาสนใจเขาเริ่มรู้ว่าเขาสนใจเขาอยากได้และท่านสามารถสร้างแรงปรารถนาจนเขาอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากซื้อขั้นตอนสุดท้ายครับ action ครับคือการที่ท่านจะต้องสามารถทำให้เขานั้นเริ่มลงมือตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าตัดใจที่จะซื้อบริการตัดสินใจที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อจะได้เป็นเจ้าของเมื่อเขานั้นมีแรงปรารถนาแล้วซึ่ง action นั้นก็ได้หลายรูปแบบครับหากท่านอยู่บนบิลบอร์ดอยู่บนแผ่นโฆษณาการสร้าง action ก็คือการที่ท่านนั้นจะต้องเริ่มดึงดูดเริ่มกระตุ้นเขาเช่นใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วใส่ข้อความกระตุ้นเขาว่าโทรหาเราเดี๋ยวนี้โทรหาเราวันนี้หรือว่าเริ่มเป็นส่วนหนึ่งกับเราตั้งแต่วันนี้หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันลดความอ้วนอาจจะใช้คำพูดง่ายๆแค่ว่าเริ่มต้นที่จะสวยและหุ่นดีกับเราแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับหากท่านเป็นคนที่เป็นเซลล์นะครับท่านสนทนาและต้องการปิดการขายแล้วท่านให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วแอคชั่นคือการที่ท่านนั้นต้องเริ่มที่จะให้ความสนใจกับเขามากขึ้นและเริ่มปิดการขายครับโดยการที่ท่านนั้นใช้ได้หลายรูปแบบซึ่งเทคนิคนั้นคงพูดตรงนี้ไม่หมด
เรื่องของเทคนิคในการปิดการขายหรือ action นั้นแล้วครับเรามีการดึงดูดเขากระตุ้นเขาสร้างแรงปรารถนาเขาและพยายามทำให้เขานั้นตัดสินใจกับเราในวันนี้ซึ่งอีกส่วนหนึ่งของการตัดสินให้เขาเร่งท่าตัดสินใจ อาจจะเริ่มใช้จากการเรื่องของจำนวนที่มีจำกัดเรื่องของระยะเวลาที่มีข้อกำหนดนะครับหรือพูดถึงว่าจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มต้นวันนี้การใช้จิตวิทยาในการสนทนานั่นคือการ action แต่ท่านนั้นจะต้องปิดการขายครับเพราะหน้าที่ของเซลล์หรือ Marketing นั้นจะไม่เกิดประโยชน์เลยหากลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการกับท่านเพราะฉะนั้นครับ A I D A AIDA ครับดึงดูดความสนใจให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นจนเขารู้สึกสนใจมากขึ้นอยากได้มากขึ้นอันดับที่3ครับสร้างแรงปรารถนาจุดประกายให้เขาอยากจะเป็นเจ้าของสินค้าและขั้นตอนที่4ครับทำให้เขานั้นตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าและบริการฮัน AIDA ครับคือ4สเต็ปง่ายๆในการทำเซลล์การทำมาร์เก็ตติ้งและท่านจะประหลาดใจครับหากท่านเริ่มต้นวันนี้ที่จะกลับไปหาวิธีการดึงดูดความสนใจของลูกค้าของท่านไม่ว่าจะใช้สื่ออะไรก็ตามและเมื่อเขาเกิดความสนใจแล้วท่านจะมีวิธีการในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการให้เขาได้รับรู้ถึงผลประโยชน์นั้นท่านจะให้อย่างไรและการสร้าง desire การสร้างแรงปรารถนานั้นท่านจะใช้อะไรในการจูงใจและสุดท้ายครับประโยคเด็ดหมัดเด็ดที่ทำให้เขานั้นตัดสินใจซื้อบริการกับท่านนั้นคืออะไรและนี่ครับ4 step AIDA A I D A หากท่านต้องการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเราก็ผมมีการจัดสัมมนาครับที่จะมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆท่านสามารถติดตามผมได้ครับในเว็บไซต์หรือสามารถอีเมลมาได้ครับตามที่อยู่ดังต่อไปนี้แล้วมีโอกาสเราได้พบกันครับสวัสดีครับ